ลาปลายปีทุกปีต้องไปเชียงใหม่ตลอดเลยอะแล้วคือเที่ยวในเมืองก็เบื่อแล้วใช่ปะรอบเนี้ยก็เลยตัดสินใจอยู่กับช้างดีกว่าแล้วความพิเศษของทริปเนี้ยก็คือเราไปคนเดียวอย่างที่เพรพได้กล่าวไว้ในเพลง Take one more sleepless night, then book the cheapest flight. Buy my head some space to clear. ก็เลยจองตั๋วไปเชียงใหม่เลยค่ะนานกว่ารถจะมารับเพราะฉะนั้นหิวกิน How many shrimps do you have to eat before you make your skin turn pink? Eat too much and you'll get ในส่วนของการเดินทางไปที่แคมป์เราสามารถนัดกับเขาได้ว่าจะให้มารับที่ไหนเวลาเท่าไหร่จากสนามบินไปที่แคมป์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงเราก็หลับไปเรื่อยๆด้วยความที่แบบตอนเช้าเป็นไฟลท์เช้าก็ง่วงมากรู้ตัวอีกทีตื่นมาคือสัญญาณหมดแล้วที่นี่มีสัญญาณแค่ AIS เท่านั้นนะคะถึงละพอถึงปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเราต้องพักที่บ้านหลังไหนแล้วก็ให้เวลาเราไปเก็บของหลังที่เรานอนก็จะอยู่ไกลจากคนอื่นหน่อยระหว่างทางเดินไปคือโหบรรยากาศดีมากอยากอยู่ที่นี่นานๆเลยอ่ะนี่คือหลังที่เราได้พักข้างล่างก็มีเปลให้นอนเล่นด้วยที่นอนที่นี่ก็จะง่ายๆชิลๆสบายๆส่วนตัวที่นอนเนี่ยก็จะมีมุ้งคอยกันยุงไว้พอเก็บของเสร็จก็จะมีเวลาว่างก่อนไปกินข้าวเราก็เลยเอากล้องฟิล์มไปถ่ายรูปเล่นเดี๋ยวมาดูรูปที่ได้กันอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของฟิล์มนะคะไม่ใช่แสงรั่วอย่างที่บอกแบบว่าที่นี่มันมีโปรแกรมอื่นด้วยอ่ะก็จะมีวอลันเทียร์ที่เป็นคนต่างชาติมาที่จริงวอลันเทียร์เนี่ยโปรแกรม1 อาทิตย์แต่ว่าเราสามารถดูยาวได้คนที่มาเนี่ยบางคนดูยาวถึง5 อาทิตย์เลยอ่ะในส่วนของเรื่องอาหารที่นี่เนี่ยถ้าเราไม่กินอะไรอย่างเช่นเป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นอิสลามเนี่ยสามารถบอกเขาได้เลยนะมื้อแรกที่ได้กินก็คือข้าวซอยกับผลไม้หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดมอฮอมที่เขาให้ก็คือชุดตามที่เห็นนี่แหละแล้วก็มีเวลาว่างเราก็เลยไปนั่งคุยกับเพื่อนๆที่เราเจอใหม่ที่นั่นคือมาที่นี่เราพูดภาษาอังกฤษตลอดทั้งทริปเพราะว่าคนส่วนมากไม่ใช่คนไทยโอเคค่ะถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วก็คือการอยู่กับช้างสิ่งแรกที่เราจะได้ทำเนี่ยก็คือการให้อาหารช้างตัวนี้จำชื่อได้ไหมชื่ออะไรนะแม่น้อยไอตัวนี้ชื่อลักกี้นี่2 ปีกว่าละ2 ปีนี่กำลังแฮปปี้กันกินกันอร่อยมากคนมาเรียกแล้วเราก็ไปอาบน้ำกันต่อหมายถึงอาบน้ำช้างไม่ใช่แบบนี้ดินี่คือให้ช้างมาหอมแก้มซึ่งแบบคนอื่นก็โอเคแต่เราอ่ะกลัวเพราะว่าเวลาเขาแบบเอางวงมาใกล้ๆอ่ะมันมีเสียงลมอ่ะมันเสียงเอาเครื่องดูดฝุ่นอ่ะเราก็เลยกลัวแต่จริงๆน้องเขาไม่มีอะไรหรอกกล้องเราแบตหมดหลังจากวิดีโอนี้เราก็เลยเอากล้องฟิล์มมาถ่ายรูปเล่นแทนYou gotหลังจากนั้นก็ไปสปาเท้าแล้วก็มาร์คหน้าด้วยโคลนสิ่งที่อยากแนะนำสำหรับการมาร์คหน้าด้วยโคลนก็คือทาปากแดงๆเถอะ
ถ่ายรูปจะได้ดูเด่นๆหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็มีเวลาว่างก่อนไปกินข้าว เราก็เลยมานั่งอ่านหนังสือเล่นคือที่ชอบมากคือดีมากเพราะว่าแบบที่กรุงเทพอะเราแทบไม่ได้แต่หนังสือเลยเพราะว่าเราติดโทรศัพท์ติดโซเชียลมากแต่มาที่เนี่ยพอเราไม่มีสัญญาณอะทำให้เราได้ใช้เวลาอ่านหนังสือเยอะมากๆมากๆchicken from Mashita and fish from there. ระหว่างที่กินข้าวอยู่เขาก็จะเตรียมบาร์บีคิวไว้ให้ตรงนั้น ระหว่างกินบาร์บีคิวก็จุดไฟแล้วก็เล่นเกมกับทุกๆคน ใช่อันนี้นะฮะ เอาภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้ลอยโคมกัน ลากยังจะตัวก็เชื่อแล้วใช่ไหม เพราะไม่ใช่หรอ ใจอ่อนครับทุกขาจากบัตเตียวที่ประจำ เช้าวันนี้เราจะมาเก็บขี้ช้างกันค่ะ Prim, come on. Only one? That's yours. You should clean that. Sweet pea, deep of my soul. I know sometimes maybe I'm out just of take control. one of them. ตอนแรกเพื่อนเราคนนี้ไม่กล้าเก็บอึช้าง แต่ว่าก็โดนทุกคนคอนวินส์จนยอมเก็บ You're the only reason No. I keep on coming. I'm watching you. You're the only reason I keep แล้วก็ถึงเว on ลาอาหารเช้า coming on. กาแฟที่นี่คือทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกคั่วรวมถึงการบดและการชง แล้วก็ปิ้งขนมปังกินกันอะโวคาโดก็เป็นที่ชาวบ้านปลูกนั่นแหละ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเราก็มานั่งคุยกับพี่คนนี้ ซึ่งเราก็เพิ่งได้รู้ตอนนี้นั่นแหละว่าเขาเป็นเจ้าของ แล้วก็มานั่งคุยถึงแนวคิดของที่นี่ พวกเนี้ยก็จะเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เคยผ่านการอบรมพวกนี้เข้าไปรอบนี้จะมีคนนี้คนนี้และคนนี้1 2 นี่เขาก็ให้เก็บดอกไม้เพื่อมาทำสบู่ อยากฝากไว้ว่าถ้าจะไปอยากให้เก็บดอกไม้ที่มันร่วงลงมาแล้วดีกว่า อย่าไปเด็ดมันออกมาจากต้นเลยนะ หลังจากนั้นก็เอาดอกไม้ที่เก็บได้เนี่ยมาทำสบู่ Take me in yours. ระหว่างรอสบู่แห้งก็คุยเล่นกับพี่ๆเขาแล้วก็ไปเดินเล่นกับช้างทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว Lost to find
การมาที่นี่เป็น2 วัน1 คืนที่เราได้อะไรหลายอย่างมาก อย่างแรกคือ friendship เพราะว่าเรามาเที่ยวคนเดียวทำให้เราได้เพื่อนใหม่ๆเยอะมาก อย่างที่2คือเราได้ชาร์จแบตให้ตัวเอง คือก่อนหน้าที่เราจะมา มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างสาหัสสำหรับเราในระดับหนึ่ง แล้วการมาที่นี่มันตัดขาดเราจากโซเชียลมีเดีย จากสัญญาณโทรศัพท์ จากความเป็นเมือง จากคนจากทุกๆอย่างที่วุ่นวายเหมือนเราได้หันหน้าเข้าธรรมชาติ มันได้แบบเหมือนได้ให้รางวัลตัวเองต่อมาคือเราได้ใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตจริงๆ คือพออยู่ที่กรุงเทพใช่ปะเราใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียเยอะมากๆตื่นมาก็จับโทรศัพท์หรือแบบหมดเวลาไปกับการเดินทาง แต่อยู่ที่นี่คือเราใช้เวลาคุ้มมากจริงๆสิ่งที่เรารู้สึกว่าคุ้มที่สุดจากการมาทริปเนี้ย3 คืน 4 วันเนี่ยก็คือเราเติมเต็มตัวเองด้วยตัวเองได้งงปะเราใช้เวลาเกือบทั้งหมดอยู่กับตัวเองทำให้ทุกช่วงโมเมนต์ที่เรามีความสุขมันมีแค่เราคนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการใครมาคอมพลีทเราแล้วเราไม่ได้เอาความสุขของเราไปดิเพนด์onใครเรามีแค่เราก็มีความสุขได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการมาตลอดแหละ